นี่ก็เป็นเสียงของเจ้าบัวตูมนะฮะส่วนตัวเมียเป็นเจ้าบัวบานนะครับเป็นคู่รักนะฮะก็ให้ฟังเสียงยามเย็นครับพอดีช่วงนี้ก็ให้ข้าวให้น้ำไก่แล้วฮะก็พอเริ่มเย็นไก่ก็จะขันฮะขันเช้าขันเย็นฮะไก่ตามที่ในฟาร์มอบอุ่นของผมนะฮะไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับก็ฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะพามาชมนะเจ้านี่เจ้าบัวขาวกับเจ้าบัวตูมกับเจ้าบัวบานนะครับก็จะเป็นคอกแยกนะฮะยกคอกผสมนะคอกเล็กๆก็พอดีเริ่มโตแล้วก็เลยแยกมานะครับเพราะว่าจากที่ผมสังเกตนะครับจากความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมสังเกตมาไม่รู้จะถูกต้องตามตำราไหมครับไก่ที่พอจะเริ่มขึ้นหนุ่มนะครับถ้าเราแยกก็จะทำให้ไก่เหมือนประมาณว่าโตเร็วขึ้นนะครับลองดูนะครับก็คือประมาณว่าจะแต่งตัวเร็วขึ้นแล้วก็คือเอาง่ายๆก็ไก่ที่ไม่มีจ่าฝูงนะครับก็เหมือนว่าเราแยกออกมาก็จะทำให้ไก่โตขึ้นกล้าขึ้นแล้วจะเป็นหนุ่มเร็วขึ้นนะครับสำหรับผมสังเกตแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามือใหม่ครับออกมาโชว์ตัวหน่อยสินี่นะฮะคือตอนถ้าอยู่เมื่อก่อนผมเอาไว้อยู่กับอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเหมือนโดนข่มนะครับโตช้าครับไม่ค่อยแต่งตัวเราก็จะโดนจิกโดนอะไรบ่อยนะครับแต่ว่าพอถ้าเราแยกเขาแบบนี้แล้วก็เหมือนมันจะทำให้เป็นหนุ่มเร็วขึ้นแล้วก็จะแต่งตัวเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีตัวคุมนะครับก็เหมือนประมาณว่าในโลกนี้มีฉันอยู่2 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามเสียงขันด้วยนะฮะเมื่อกี้นะครับสำหรับเสียงขันเจ้าบัวตูมครับลูกเจ้าบัวขาวนะฮะไก่ประมาณ4 ขีด 5 ขีดนะครับสายนี้กำลังเป็นที่นิยมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมนี่ชอบเล็กๆนะครับชอบไซส์มินิก็คือกะว่าเป็นสายสวยงามครับต่อก็ได้หรือว่าจะเอามาเป็นสายสวยงามถามว่าแปลกไหมก็ไม่แปลกนะครับตอนนี้คือสายนี้สีนี้เริ่มเยอะนะครับก็พัฒนากันต่อไปนะฮะสำหรับคนรักไก่นะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันนะฮะคือวงการนี้อย่าให้เหมือนวงการอื่นนะครับวงการไก่ก็ขอให้แบ่งปันกันนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็รอรุ่นลูกแล้วกันฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็ผมยังไม่มีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองนะครับก็ไปหยิบยืมของเพื่อนมาก็จะเอามาพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับตามรุ่นพี่ที่เขาได้เดินทางไปก่อนผมแล้วนะผมก็ลงทางมานานนะเลี้ยงไก่ชนก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับก็เลยหันมาเลี้ยงไก่แจ้ไก่ต่อบ้างนะฮะแต่เมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงนะครับสมัยเด็กๆก็ไม่คิดว่ามันจะทำให้มีความสุขแล้วก็มีอาจจะเป็นสร้างรายได้ก็ได้นะฮะก็งั้นก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคู่นี้นะฮะ
อบกดไลค์ครับใช่กดแชร์นะครับถ้าแคร์ก็กดติดตามแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับช่องชงพันจอก Official นะฮะยังไงก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับติดตามแนเดอร์ครับผมสำหรับไก่บ้านๆนะก็ต้องขอลาไปด้วยคลิปนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ